สติคือเกราะคุ้มกันใจเพื่อเข้าใจว่าเมื่อมีสติใจของเราจะไม่ถูกกระทบง่ายไม่หวั่นไหวต่อคำพูดหรือเหตุการณ์ภายนอกและจะได้ฝึกวิธีง่ายๆในชีวิตประจำวันให้ทำได้จริงๆตอนที่ 1ทำความเข้าใจง่ายๆสติคือความรู้ตัวในปัจจุบันขณะนี้คือการที่ใจไม่ลอยไปในอดีตหรืออนาคตแต่กลับรู้ว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นทางกายและทางใจเมื่อมีสติเราจะรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์รู้ทันความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นดังนั้นสติจึงเสมือนเกราะคุ้มกันไม่ได้หมายถึงแข็งทื่อแต่หมายถึงมีความตั้งมั่นเป็นกลางไม่ให้สิ่งเร้าภายนอกมากระทบตัวอย่างง่ายๆเมื่อมีคนพูดคำวิจารณ์ที่แรงหากเรามีสติเราเห็นว่ามีคำพูดเข้ามาจิตเกิดปฏิกิริยาความรู้สึกขึ้นมาแต่เรารู้ก่อนที่จะตามไปโต้ตอบนี่คือเกราะที่ช่วยให้เราไม่ถูกพาด้วยอารมณ์ทันทีตอนที่ 2หลักการเป็นขั้นเป็นตอน 1. รู้ก่อนฝึกให้ใจรู้ตัวเมื่อตัวกระตุ้นเข้ามาเช่นเสียงคำพูดใบหน้าการกระทำ 2. พิจารณาสั้นๆสงบและสังเกตว่าอารมณ์ไหนขึ้นโกรธเศร้าอายโดยไม่ตัดสิน 3. หายใจเชื่อมโยงใช้ลมหายใจเป็นตัวกลับมาสู่ปัจจุบันเพื่อไม่ให้ใจพุ่งไปทำปฏิกิริยา 4. ตอบอย่างมีสติเมื่อตัดสินใจโต้ตอบให้ตอบจากความชัดเจนไม่ใช่จากความร้อนรนตอนที่ 3วิธีฝึกสติในชีวิตประจำวันทุกครั้งที่มีโอกาสก่อนนอนหรือตื่นนอนขึ้นมาให้ลองทำแบบนี้หายใจเข้าออกเพื่อรู้ตัวประมาณ1 นาทีหายใจเข้าช้าๆนับ1 2 3หายใจออกสั้นๆนับ1 2 3ให้ความสนใจที่ลมหายใจรู้การเข้ารู้การออกรู้ความเย็นที่ปลายจมูกหรือการยุบของท้องสแกนตัวรู้กายเพื่อรู้ใจ 1-2 นาทีเอาใจไปสัมผัสที่หัวจดเท้าทวนความรู้สึกบริเวณศีรษะใบหน้าไหล่แขนท้องขาเท้าหากเจอความตึงหรือความรู้สึกไม่สบายให้หายใจไปยังจุดนั้นแล้วเห็นมันเป็นเพียงความรู้สึกชั่วคราวฝึกรู้ทันความคิดความรู้สึก 2-3 นาทีเมื่อความคิดหรือคำพูดปรากฏในใจให้ตั้งชื่อเบาๆเช่นคิดกังวลโกรธพูดกับตัวเองแบบเมตตาอ้าวมีความคิดขึ้นแล้วปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนไม่ต้องตัดสินหรือยึดติดถ้าจิตพาไปให้ใช้ลมหายใจดึงกลับนำใจกลับมาที่การหายใจ 2-3 ครั้งสถานการณ์จำลองเมื่อถูกกระทบจากคำพูดจินตนาการว่ามีคนพูดแรงๆกับคุณรู้สึกอะไรขึ้นให้ตั้งชื่อความรู้สึกแล้วหายใจเข้าลึกๆ2 ครั้งถามตัวเองสั้นๆสิ่งนี้จริงหรือเปล่าฉันต้องตอบตอนนี้ไหมหลายครั้งคำตอบคือไม่จำเป็นต้องตอบทันทีฝึกตอบพูดแบบมีสติเช่นขอบคุณที่บอกนะฉันขอคิดสักครู่หรือหายใจออกแล้วเดินออกมาเพื่อรวบรวมสติเมื่อมีสติอยู่กับตัวแล้วทุกอย่างจะเข้าที่เองตอนที่ 5ข้อแนะนำเพิ่มเติมและการเตือนใจอย่าคาดหวังจะไม่มีอารมณ์อีกสติไม่ใช่การกำจัดอารมณ์แต่การรู้ทันเมื่ออารมณ์เกิดขึ้น 2. ฝึกสม่ำเสมอวันละน้อยๆดีกว่าฝึกมากแค่วัน2 วันแล้วเลิก 3. ให้ความเมตตาตัวเองเมื่อหลุดนั่นเองคือการมีสติอยู่แล้วสุดท้ายขอให้ท่านนำสติกลับมาเป็นเกราะคุ้มกันใจไม่ใช่เกราะแข็งประด้างแต่เป็นเกราะที่อบอุ่นทำให้ใจสงบและมีสติเมื่อเผชิญโลกขอบคุณที่ฟังขอสาธุในการฝึกสติครับ